สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับวันนี้ปุโรจะพามากินนี่ครับของแซ่บๆครับผมยำทะเลครับผมใส่กุ้งปลาหมึกแล้วก็ใส่เห็ดเข็มทองครับผมแล้วก็ข้าวโพดครับใส่ข้าวโพดเข้าไปครับผมมาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมากินยำพร้อมกันครับผมแล้วก็มีผักสดครับผักสลัดครับผมก่อนอื่นปุโรก็ต้องขอฝากช่องปุโรกินแซ่บไว้ครับเด้อฝาก ในออมอกออมใจพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญก็คือกดติดตามให้ผู้โหลดเด้อครับเด้อมาครับผมกินยำพร้อมกันครับนี่อันนี้ใส่เห็ดเข็มทองนะครับเด้อยำแบบน้ำข้นๆเลยครับสุดยอดน้ำยำข้นมากๆครับผมเห็ดเข็มทองรสชาติแบบเข้มข้นเลยครับผมข้าวโพดโอ้สุดยอดครับอืมแซ่บแบบครับรสชาติเขาจะออกแบบเผ็ดเปรี้ยวครับเปรี้ยวเผ็ด แล้วก็ออกกลิ่นน้ำยำครับผมยำน่ากลิ่นปลาห้าครับอันนี้ยำแบบใส่ปลาห้าเลยครับเด้อแซ่บๆครับผมเหมาะขนาดรสชาติแบบจิตจ้าดติดจังเลยครับผมถึงใจเลยครับสมเผ็ดนี่มานำมาเลยอืม
ยำทะเลเห็ดเข็มทองเหมาะเหมาะใส่ข้าวโพดอืมจาดติดจังเลยลองไปน้องลองไปทำกินกันดูเด้อครับเด้อโอ้แซ่บมากๆครับน้ำยำสูตรเข้มข้นน้ำยำใส่มะนาวเอาส้มๆเลยครับเอาเปรี้ยวๆเลยโรดใส่มะนาวไปสี่ลูกใส่มะนาว4 ลูกพริกประมาณ10 เม็ดครับคิดจัดบ่ผิดหวังใจขนาดกินบ่เรียบร้อยกินบ่สุภาพก็ต้องขออภัยนะครับเด้อบ่ต้องถือสากันนะครับเอาแซ่บๆนะครับเนาะเหมาะขนาดแซ่บครับผมพอแล้วครับโอ้อิ่มกำลังดีเลยครับ
โอ้แซ่บขนาดล้ำเลยล้ำขนาดครับผมแซ่บหลายๆสุดยอดบุรุษก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับผมที่ติดตามรับชมบุรุษกินแซ่บนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับผมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีเงินมีทองใช้ครับผมเงินทองไหลมาที่มาสุขภาพแข็งแรงด้วยครับเด้อวันนี้บุรุษต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม